ค
ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับการ DIY หนังสติ๊กอเนกประสงค์จากท่อ PVC นะครับคลิปนี้ถ้าหากใครไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถถามได้ในคอมเมนต์นะครับถ้าผมมีเวลาว่างผมก็จะมาตอบให้นะครับหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะลองทำหนังสติ๊กนะครับไงก็ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆและที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ